not there. It's going away and then give you a call. Okay, enjoy. I wish you aคนจนจอรูผิดครับขออภัยเปิดกดหนึ่งทีครับจริงระหว่างที่ยังไม่กับเซิร์ฟเวอร์ก็จะกระพริบรอบแล้วบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ใส่เป็น2 ก้อนก็ประมาณ4 กว่าจะได้ไม่ได้รางวัลก็ประมาณนี้อันนี้จอดใกล้เป็นรูปแบบกับบางทีมันร้อนเวลาข้างในเป็นลิเธียมไอออนอันนี้ก็มี LED ไฟวิ่งที่คนเขียนเรื่องไม่รู้ว่าก็ถ้าเกิดมีข้อมูลแบบที่ก็จะก็ที่เหลือก็จะเป็น EMR ถ้าเป็นสีแดงก็จะมีก็เรียนภาษาอังกฤษ